สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน EP ที่ 420 ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ได้จังหวะทิ่มสูงจ้าจะใช้โคนไปผูกเบี้ยสูงนะจ๊ะกินเอาเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในจ้าทิ่มโคนให้เสียหลักโคนพร้อมรุกเปิดทางให้เม็ดไปไล่ม้าบีบบังคับแลกเตรียมจ้องกินม้า
ม้าไม่มีตากลับนะจ๊ะหลบเรือก่อนดำจะลอยเบี้ยใส่ป้องตาเรือรุกเอาไว้นำม้ามาใช้งานบ้างขอซ้อนเรือบ้างจ้าม้ากะจะไปทางขวามือไปโดนใส่โดดมั่วเลย555
รุกเอาทีเดินก่อนสังหารตัวก่อกวนไปก่อนมารับชมเกมกระดานที่ 2 กันต่อครับปลดอาวุธหนักออก1 ลำผูกพันกันเอาไว้ได้เวลากำเนิดกุมารจ้าดึงขุนเข้ามาในวงล้อมเตรียมสังหารแบบเงียบๆขอบคุณ
คุณที่รับชมถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ